สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับประจำช่วงสายๆทิ้งเที่ยงบ่ายๆนะครับของวันศุกร์ที่1พฤษภาคม2569ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับเรายังคงเกาะติดกับสถานการณ์เรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองวันนี้เป็นวันสุดท้ายของรอบนี้นะครับที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงบริเวณประเทศไทยทางตอนบนแล้วก็ขณะนี้ที่เรากำลังรับชมแล้วก็รับฟังเนี่ยนะครับมันก็มีปริมาณของฝนขณะนี้ที่ยังคงตกชุกตกแช่ตกหนักตกนานบริเวณทางช่วงภาคตะวันออกครับเดี๋ยวเพื่อให้พ่อแม่นะครับเห็นภาพที่ชัดเจนแล้วก็เป็นรูปธรรมแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาดูในเรื่องของเรดาร์ตัวจับปริมาณของฝนสดที่ตกลงมาจริงๆขนาดนี้นะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเนี่ยได้รับชมรับฟังว่ามันตกอยู่ตรงไหนนะครับขณะนี้บริเวณทางช่วงภาคตะวันออกนะครับก็คือมันตั้งแต่ทางพัทยาเนี่ยลงมาก็ยังคงมีตกแช่อยู่นะครับทางพัทยาทางสัตหีบทางระยองเนี่ยนะครับหลายพื้นที่เลยมาบตาพุธนะครับลงมาแล้วก็มาเรื่อยๆนะครับทางแก่งหางแมวทางคลองภูหนองใหญ่ทางบ่อทองนะครับแล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยหลายพื้นที่เลยนะครับอากาศเย็นตั้งแต่ช่วงเช้าบริเวณจันทบุรีนะครับท่าใหม่คุ้งวิมานแหลมสิงห์ขลุงทางเขาสมิงจังหวัดตราดแถวสำรากนะครับแล้วก็บ่อไร่หนองบอนอย่างเงี้ยนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยกับในพื้นที่บริเวณดังกล่าวที่วันนี้มีฝนตั้งแต่เช้าเลยนะครับแล้วก็บริเวณทางช่วงอ่าวไทยตอนบนพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับจากนั้นนะครับเรามาดูกันต่อนะครับแล้วก็เมื่อช่วงขออันนี้อีกทีหนึ่งเมื่อช่วงตอนประมาณสักตีสามตีสี่ตีห้าพ่อแม่พี่น้องบริเวณทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะทางฝั่งตะวันตกเนี่ยแถวตั้งแต่ทางขอนแก่นลงมาทางชัยภูมินครราชสีมาทางบุรีรัมย์ตอนบนแล้วก็ขอนแก่นทางตอนล่างๆด้วยปะทายเนี่ยนะครับเป็นไปตามที่ได้แจ้งเตือนไว้ไหมครับว่าจะมีฝนกระจายตัวเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับแล้วก็เมื่อช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยก็เป็นไปตามคาดเลยโดยเฉพาะพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะครับโดนฝนกันไหมครับก็อย่าลืมนะครับเข้ามาร่วมกันรายงานแชร์สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ใดฝนตกกันบ้างแล้วก็พื้นที่ใดฝนยังไม่ตกยังรอคอยอยู่นะครับก็เข้ามาพูดคุยกันได้ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแอดมินก็ขอบพระคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะครับแนวโน้มฝนที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยในช่วงวันที่2วันที่3เนี่ยปริมาณของฝนก็จะลดลงสำหรับทางประเทศไทยทางตอนบนแล้วก็ปริมาณของฝนจะกลับมาอีกครั้งเนื่องจากว่ามันจะเกิดพายุฤดูร้อนนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่4ถึงวันที่7พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับเนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นหรือบริเวณความกดอากาศสูงจากจีนเนี่ยมันแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนแล้วก็รวมถึงทางทะเลจีนใต้ทำให้เกิดแนวปะทะอากาศนะครับระหว่างความเย็นกับความร้อนชื้นมันมาปะทะกันในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแถวนี้ทางช่วงลาวทางช่วงไทยตอนบนนะครับจึงทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแล้วก็สำหรับบริเวณทางช่วงภาคใต้นะครับช่วงนี้ฝนน้อยแต่ภาคใต้รออีก2วันก็คือรอวันนี้กับวันพรุ่งนี้พอตั้งแต่วันอาทิตย์ที่3พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยภาคใต้ฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากว่ากระแสของลมจากทางตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยจะมีกำลังแรงขึ้นเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้ได้เห็นภาพที่ชัดเจนแล้วก็เป็นรูปธรรมแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาดูในเรื่องของกระแสลมนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ากระแสลมมันจะเริ่มมีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นนะครับโดยตรงสีเขียวๆนะก็คือกำลังของแรงลมเห็นไหมครับประมาณ27กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแถวทางภูเก็ตเนี่ย23กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ในขณะที่ทางสุราษฎร์เนี่ยประมาณ23แล้วก็ทางนครศรีธรรมราชเนี่ยประมาณ24นะครับลงมาทางยะลาเนี่ยประมาณ27แล้วพอเราเคลื่อนไปดูต่อนะครับกำลังของแรงลมเนี่ยมันก็มีทั้งกำลังเพิ่มขึ้นกำลังอ่อนลงครับขึ้นอยู่กับช่วงวันแล้วก็เวลาในช่วงของวันอังคารที่5พฤษภาคมในช่วงเวลา 10 โมงที่เราดูกันอยู่เนี่ยแถวทางสุราษฎร์เนี่ยประมาณ31 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะที่ทางพังงา32ภูเก็ต30จังหวัดตรังประมาณ27นะครับทีนี้ถ้าเรามาเช็คในเรื่องของกลุ่มฝนท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่าฝนมันเป็นไงครับมันเพิ่มขึ้นนะครับค่าปริมาณความชื้นเนี่ยถ้าเราดูแถวบริเวณทางบางสวรรค์เนี่ยอยู่ที่ 10.9 นะครับทางเขาพนมเนี่ยประมาณ10ทางพระแสงเนี่ยประมาณ 5.2 นะครับมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับทางสุราษฎร์ในช่วงวันจันทร์ที่4ประมาณ 4.2 แล้วก็ทางตะกั่วป่า 6.7 นะครับมาดูทางตอนล่างกันบ้างแถวทางยะลาประมาณ 9.1 ขณะที่ทางสตูลประมาณ 6.4 มิลลิเมตรจังหวัดตรังประมาณ 8.6 มิลลิเมตรนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็รับฟังกันครับในช่วงแรกนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมเนี่ยมาเช็คในส่วนของคาดการณ์กรมอุตุนะครับแผนที่แสดงพื้นที่คาดการณ์ความเสี่ยงในการเกิดภัยนะครับก็คือในการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองจากพายุฤดูร้อนประจำวันที่1พฤษภาคมพศ2569นะครับออกประกาศเมื่อช่วงเวลา 5:00 นะครับ 5 นาฬิกาเริ่มกันที่วันนี้นะครับพื้นที่สีส้มนะครับพื้นที่สีส้มได้แก่นะครับทางช่วงภาคเหนือคือจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับทางจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายจังหวัดลำปางจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านจังหวัดแพร่จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดพิษณุโลกและทางจังหวัดเพชรบูรณ์ในขณะที่ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทางจังหวัดเลยจังหวัดชัยภูมิจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ทางจังหวัดอุบลราชธานีภาคกลางทางจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอุทัยธานีจังหวัดลพบุรีจังหวัดสระบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรีรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกนะครับจังหวัดนครนายกจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดสระแก้วจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีแล้วก็บริเวณทางจังหวัดตราดนะครับถ้าเรามาดูในส่วนของภาพประกอบนะครับก็วันนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงสีส้มทั้งหมดนะครับไม่มีสีแดงตามการคาดการณ์ล่าสุดนะครับในช่วงบ่ายเย็นๆประมาณ 4 โมงเย็นก็อาจจะเป็นพื้นที่สีแดงนะเพราะว่ามันเริ่มก่อตัวแล้วก็ตกหนักเกิดขึ้นแต่ว่าในช่วงเช้าเนี่ยยังให้เป็นลักษณะตกกระจายตัวอยู่นะครับโดยที่ถ้าเราดูเมื่อกี้เนี่ยก็คือเน้นในเรื่องของถ้าเราดูในส่วนของเรดาร์ตัวจับฝนสดนะครับเมื่อกี้ก็มีฝนสดที่เกิดขึ้นเนี่ยตกกระหน่ำอยู่ทางช่วงภาคตะวันออกแถวชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด4 จังหวัดนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยมันก็เริ่มก่อตัวกระจายตัวแล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางต่อไปแล้วก็มีภาคใต้บ้างในบางจุดจากนั้นนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาอัปเดตต่อในส่วนของประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องของพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนนะครับมีผลกระทบถึงวันนี้1พฤษภาคมพศ2569ซึ่งฉบับล่าสุดก็เป็นฉบับที่8นะครับในวันที่1พฤษภาคมพศ69นะครับบริเวณทางช่วงภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลยังคงมีพายุฤดูร้อนเนี่ยเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดนั่นเองครับขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผลและเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงรวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศมีการ
เปลี่ยนแปลงเอาไว้ด้วยซึ่งนี่ก็เป็นฉบับล่าสุดนะเป็นฉบับที่8แล้วจากนั้นนะครับเรามาดูคาดการณ์7วันข้างหน้ากันนะครับโดยคาดการณ์ตั้งแต่ช่วงวันที่2ถึงช่วงวันที่3พฤษภาคมพศ2569ประเทศไทยทางตอนบนจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยลดลงนะครับสำหรับประเทศไทยทางตอนบนแล้วก็มีอากาศค่อนข้างร้อนยังคงต้องทำใจนะครับเนื่องจากกระแสลมใต้ที่มีกำลังอ่อนลงพัดปกคลุมบริเวณทางช่วงประเทศไทยทางตอนบนนั่นเองแต่พอหลังจากนั้นนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่4ถึงช่วงวันที่7พฤษภาคมพศ2569เป็นต้นไปประเทศไทยทางตอนบนปริมาณของฝนฟ้าคะนองก็จะกลับมาเหมือนเดิมก็คือจะกลับมาเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับจะมีลมกระโชกที่ค่อนข้างแรงในบางพื้นที่โดยยังคงมีอากาศร้อนนะครับแต่ว่ามีฝนนั่นเองก็ทำให้อากาศร้อนคลายตัวลงชุ่มฉ่ำกันไปหลายพื้นที่นะครับก็ขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรล่วงหน้าด้วยนะครับวันที่4ถึงวันที่7พฤษภาคมนี้ใครที่พลาดรอบนี้นะครับอีก2วันข้างหน้ามีลุ้นต่อนะครับแล้วก็สาเหตุที่มาเนี่ยเนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นระลอกใหม่นะครับก็แผ่ลงมาปกคลุมทางช่วงทะเลจีนใต้เนี่ยส่งผลทำให้ลมที่มาจากทางฝั่งของตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยพัดเข้ามาปกคลุมในส่วนของทางประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้นั่นเองในขณะที่ประเทศไทยทางตอนบนยังคงมีอากาศร้อนนะครับสำหรับบริเวณทางช่วงภาคใต้ตั้งแต่ช่วงของวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะวันนี้กับวันมะรืนนี้นะครับภาคใต้ยังคงมีฝนน้อยอยู่ยังคงต้องทำใจเนื่องจากว่าลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมในช่วงของอ่าวไทยพัดผ่านเข้ามาปกคลุมทางภาคใต้แล้วก็ไหลลงอันดามันนั้นมีกำลังอ่อนในช่วงนี้แต่นะครับอดทนอีกวัน2วันเท่านั้นเพราะหลังจากวันที่3พฤษภาคมเป็นต้นไปโดยคาดการณ์เบื้องต้นเนี่ย3ถึง7พฤษภาคมภาคใต้โดยเฉพาะทางตอนล่างฝนก็จะกลับมาเพิ่มขึ้นนะครับใครที่วางแผนจะไปท่องเที่ยวทะเลแถวภาคใต้นะครับก็ขอให้วางแผนด้วยความระมัดระวังหรือใครที่จะออกเดินทางนะเพราะฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้นเนื่องจากลมตะวันออกที่พัดปกคลุมนะครับก็จะกลับมามีกำลังเพิ่มขึ้นนั่นเองสำหรับในส่วนของคลื่นลมทะเลบริเวณทางช่วงอ่าวไทยและทะเลอันดามันก็มีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ1เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองขึ้นสูงมากกว่า2เมตรนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ทางบ้านโดยเฉพาะทางประเทศไทยทางตอนบนในวันนี้ยังคงต้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงสำหรับเกษตรกรก็ควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผลแล้วก็เตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรแล้วก็สัตว์เลี้ยงรวมทั้งนะพ่อแม่พี่น้องประเทศไทยทั้งประเทศนะครับขอให้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยในช่วงนี้มีทั้งคนเจอฝนมีทั้งคนเจออากาศร้อนนะครับเรียกได้ว่าปะปนเปกันไปหมดนะครับในช่วงนี้เพราะว่าอากาศค่อนข้างแปรปรวนแล้วก็ลมเริ่มเปลี่ยนกลับไปกลับมานะครับมันเริ่มเข้าสู่ช่วงอะไรเขาเรียกว่าอะไรฤดูร้อนกำลังเข้าสู่ช่วงฤดูฝนนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเรามาดูลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะครับ1พฤษภาคมเนี่ยพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าก็คาดการณ์ว่าในประเทศไทยเนี่ยยังคงมีพายุฤดูร้อนเนี่ยเกิดขึ้นนะครับโดยยังคงเป็นลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแล้วก็พ่วงมาด้วยฟ้าผ่าลูกเห็บสามารถตกได้ในบางพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเนี่ยมาปกคลุมทางช่วงภาคอีสานแล้วก็ทางทะเลจีนใต้ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีเป็นไงครับอากาศร้อนในช่วงนี้ส่วนใหญ่เลยโดยเฉพาะในช่วงกลางวันช่วงบ่ายๆนี่พื้นที่ใดฝนไม่ตกนี่ร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวนะครับพื้นที่ใดตกก็โชคดีไปโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงนี้ฝนมันเคลื่อนตัวแล้วจากทางอีสานทางภาคตอนนี้มันเคลื่อนตัวไปเหลือเพียงแค่อีสานตะวันตกกับอีสานใต้นะครับก็คือมันมีโอกาสได้เพียงแค่แถวจังหวัดเลยอย่างเงี้ยจังหวัดเลยหนองบัวลำพูในบางจุดนะครับทางขอนแก่นอย่างเงี้ยหรือทางชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์
สุรินทร์ก็เล็กน้อยสุรินทร์ถือว่าไม่ตกก็ยังว่าได้เลยเพราะว่ามันเล็กน้อยมากนะครับในบางหมู่บ้านเท่านั้นก็คือได้อยู่ประมาณ 5-6 จังหวัดสำหรับทางภาคอีสานเพราะว่าตอนนี้ฝนมันเคลื่อนตัวไปเททางภาคเหนือทางภาคกลางแล้วก็โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างนะครับต้นไม้ใหญ่แล้วก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรก็เตรียมตัวนะครับเกษตรกรวางแผนกันไว้นะครับพื้นที่ใดมีฝนพื้นที่ใดไม่มีฝนเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คกันต่อหลังจากที่เราได้คาดการณ์กันนะครับแล้วก็มาเช็คตามการคาดการณ์ของโมเดลกันบ้างอันนี้มันเป็นส่วนของข้อมูลของกรมอุตุนะครับสำหรับทางภาคใต้เนี่ยฝนฟ้าคะนองในบางแห่งเนื่องจากลมตะวันออกก็ยังคงพัดปกคลุมแล้วก็ลมจากทางตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็ยังคงพัดปกคลุมแต่ถือว่ามีกำลังอ่อนช่วงนี้นะครับกำลังจะเริ่มกลับมาแรงเนี่ยหลังช่วงวันที่3นะครับสำหรับทางภาคใต้นะครับคาดการณ์นะครับสภาพอากาศในอีก24ชั่วโมงข้างหน้าหลายภาคนะครับเรามาดูกันนะครับทางช่วงภาคเหนือก็คาดการณ์ว่ามีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในช่วงตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ลมกระโชกแรงในบางแห่งนะครับส่วนมากเนี่ยบริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายจังหวัดลำปางจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านจังหวัดแพร่จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ทางจังหวัดเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-40 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็วอยู่ที่ 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่เป็นการกระจายตัวถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะสำหรับการคาดการณ์ของกรมอุตุนะครับให้40%เลยนะครับวันนี้แล้วก็ลมกระโชกแรงในบางแห่งนะครับส่วนมากนะครับบริเวณทางจังหวัดเลยจังหวัดชัยภูมิจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในส่วนของทางภาคกลางนะครับวันนี้อากาศร้อนถึงร้อนจัดในช่วงตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองให้40%ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับลมกระโชกแรงในบางแห่งนะครับส่วนมากที่เน้นก็คือนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีและทางราชบุรีท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ที่กรมอุตุคาดการณ์จะเป็นรอบนอกทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทางตอนบนทางฝั่งตะวันตกกาญจนบุรีราชบุรีแล้วทางฝั่งตะวันออกลพบุรีสระบุรีนะครับวงในนี่ไม่ค่อยมีเลย วงในที่ยังไม่ให้คาดการณ์นะครับ40%เนี่ยไม่มีทางตอนกลางไม่มีทางโซนกรุงเทพปทุมนครปฐมนนท์อย่างเงี้ยไม่มีนะครับยังร้อนอยู่นะครับทำใจนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 38-40 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทางช่วงภาคตะวันออกนะครับอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กับลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณทางจังหวัดนครนายกนะครับปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและบริเวณทางจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-38 องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ1 เมตรบริเวณพื้นที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1 เมตรนะครับในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันออกคาดการณ์ว่าอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ถือว่าน้อยนะส่วนมากนะครับบริเวณทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสงขลาจังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ 23-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดนะครับ 33-39 องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรบริเวณพื้นที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1 เมตรนะครับมาดูภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เหมือนกันเลยอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่นะครับส่วนมากบริเวณทางจังหวัดนะครับเน้นก็คือพังงากระบี่แล้วก็จังหวัดสตูลนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด
35-37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลขึ้นต่ำกว่า1เมตรบริเวณพื้นที่ฝนฟ้าคะนองขึ้นสูงมากกว่า1เมตรนะครับในโซนมาดูภาคกลางตอนล่างกันบ้างนะครับก็คืออะไรครับกรุงเทพแล้วก็ตามจังหวัดที่เป็นปริมณฑลนะครับอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับคาดการฝนฟ้าคะนองเพียงแค่20% ของพื้นที่ถือว่าน้อยมากๆนะครับโอกาสแทบจะไม่เจอนะครับส่วนใหญ่เต็มที่ได้ก็คึมๆนี่ก็ถือว่าบุญแล้วนะครับเย็นพอสมควรนะครับเย็นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็กลับมาร้อนเหมือนเดิมประมาณนั้นฝนโอกาสเกิดน้อยครับ20%เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับลมกระโชกแรงบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ25-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด36-39 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากนั้นนะครับไปต่อแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาดูในส่วนของคาดการณ์พายุสายฟ้านะครับในช่วงเวลาบ่ายของวันนี้ก็จะเริ่มมีการก่อตัวเพิ่มขึ้นนะครับโดยวันนี้นะครับค่อนข้างหนาแน่นก็คือทางช่วงภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่นะครับช่วงหนาแน่นที่สุดเนี่ยก็คือประมาณช่วงดูในช่วง 16 นาฬิกากันแล้วกันประมาณช่วง 4 โมงเย็นนะครับวันนี้บริเวณทางช่วงภาคเหนือลดลงนะครับตามการคาดการณ์ในเรื่องของพายุนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่วันนี้พายุฤดูร้อนเนี่ยนะครับก่อตัวบริเวณภาคกลางและตะวันตกภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกค่อนข้างเข้มข้นนะครับแล้วก็ทางช่วงอีสานนะครับเดี๋ยวเรามาดูไล่เรียงนะครับบางจุดของทางช่วงภาคเหนือนะครับทางช่วงเชียงดาวนะครับเชียงดาวแล้วก็ทางช่วงลำปางแม่ฮ่องสอนบ้างเล็กน้อยนะครับทางฝั่งแม่ฮ่องสอนแล้วก็จังหวัดตากลงมาทางปากดงลงมาทางท่าข้ามนะครับสำหรับทางช่วงฝั่งตะวันตกนะครับประตูแดนอีสานทางตอนบนนะครับแถวเพชรบูรณ์นะครับทางหนองไผ่ทางวังชมพูเพชรบูรณ์ทางตอนล่างๆลงมาแล้วก็ทางบ้านซับสว่างนะครับเข้ามาทางช่วงภาคอีสานนะครับทางสีชมพูคอนสารชุมแพหนองแกภูเวียงสีบุญเรืองนามะเฟืองนะครับนาคำไห่เอราวัณสุวรรณคูหาสร้างก่อบ้านผือน้ำโสมเชียงกลมสังคมแล้วก็ทางช่วงท่าบ่อครับทางจังหวัดหนองคายหลายพื้นที่นะอำเภอท่าบ่อบ้านกรวดบ้านผือนาดงนะครับบ้านงิ้วนาเกณฑ์น้ำโสมกงศรีวิไลนะครับแล้วก็ทางฝั่งตัวอำเภอเมืองหนองคายหนองสองห้องนะครับแล้วก็บ้านนาลายทุ่งสว่างทางเพนก็มีโอกาสนะครับเรื่อยๆจนถึงทางช่วงอุดรจังหวัดอุดรลงมาทางช่วงชุมแพนะครับหลายพื้นที่นะครับทางช่วงขอนแก่นทางฝั่งของตะวันตกนะครับพัดผ่านอุดรหนองบัวลำพูลงมาทางขอนแก่นในช่วงเย็นนะครับในช่วงเย็นๆที่เราดูกันแล้วก็ทางฝั่งของติดกับพี่น้องลาวนะครับทางช่วงวันนี้นะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยที่ทางฝั่งของอำนาจเจริญนะครับมีโอกาสทางฝั่งอำนาจเจริญนะครับเดี๋ยวต้องรอดูติดตามนะครับมีโอกาสแล้วก็ปทุมราชวงศาโพไซเขมาราชทางสีเมืองใหม่ครับทางโขงเจียมแล้วก็ใกล้ๆกับทางช่วงเขื่อนสิรินธรอ่างศิลาลงมาใกล้ๆกับนาจรวยน้ำยืนกันทรลักษณ์ขุนหารไผ่บึงขุขันนะครับลงมาทางสังขะแล้วก็ทางตอนบนเป็นบึงบูนบ้านไผ่จอมพระศรีขอรภูมิสุรินทร์ลำดวนกังแอนนะครับกาบเชิงบ้านไทรนะครับแล้วก็ทางบริเวณบ้านโคกเวงทางโคกกลางหนองคันนาบ้านกรวดโนนศิลานะครับเราเข้ามาในบุรีรัมย์นะครับอำเภอประโคนชัยนะครับบ้านไทรหลักเขตสมุทรขึ้นไปทางกระสังนาบัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นาดีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่วงหนอง
หนองแวงทางอำเภอลำปลายมาศอำเภอหนองหงส์อำเภอหนองกี่นะครับนางรองอำเภอนางรองอำเภอปากคำอำเภอละหารทรายอำเภอโนนดินแดงอำเภอบ้านกรวดนะครับอำเภอจักราชนะครับอำเภอสีคิ้วขามสแกแสงพระทองคำนะครับแล้วก็มาทางโนนสมบูรณ์เสริงสางแล้วก็บริเวณโชคชัยนะครับคอนบุรีไซโยงบริเวณทางวังน้ำเขียวนะครับวังน้ำเขียวแล้วก็ทางช่วงเขาใหญ่นะครับปากช่องสีคิ้วทับขวางนะครับทางด่านขุนทดปักธงชัยกุจิกนะครับทางโคราชคือพื้นที่เสี่ยงนะครับสำหรับทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขาจบไปทีนี้พอเราเข้ามาในเขตของภาคตะวันออกนะครับก็ไล่เรียงมาตั้งแต่ทางช่วงหนองกี่มานะครับหนองกี่แล้วก็สระแก้ววัฒนานครปอยเปตนะฝั่งเพื่อนบ้านเรานะปอยเปตเพื่อนรักนะเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดทางคลองหาดนะครับทางวังจระเข้ทางสอยดาวทางแก่งหางแมวนะครับแล้วก็หนองบอนทางขลุงทางสำลากครับแล้วก็แหลมสิงห์คุ้งวิมานจันทบุรีนายายอามแกลงนะครับขอแสดงความดีใจด้วยนะครับในช่วงเย็นวันนี้มีโอกาสนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันพื้นที่ใดตกพื้นที่ใดไม่ตกก็เข้ามาแจ้งข่าวกันด้วยนะครับเข้ามารายงานให้ทราบผลกันทีว่าเป็นไปดังตามคาดการณ์หรือเปล่านะครับมีความแม่นยำนะครับเท่าไหร่ 80% 90% 100% ก็ว่ากันไปนะครับทางชุมแสงทางระยองปวกแดงทางพัทยาทางแหลมฉบังชลบุรีพนัสนิคมหัวสำโรงฉะเชิงเทราบางน้ำเปรี้ยวปราจีนบุรีนะครับแล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกตอนบนแถวนครนายกเนี่ยก็อาจจะประมาณสักหลัง 16 นาฬิกาก็คือประมาณ 17-18 นาฬิกาประมาณ 5 โมงเย็นไปหาค่ำๆเนี่ยมันก็เริ่มขยายตัวถ้าเราดูจากในนี้นะครับเดี๋ยวเราดูให้ผ่านช่วงไล่เป็นเวลาไป16 นาฬิกาไปก่อนนะครับถึงภาคตะวันออกแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูเวลาถัดไปนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ในช่วง4 โมงเย็นต่อมาดูทางภาคกลางโอกาสก่อเกิดนะครับทางฝั่งตะวันตกนะครับแถวกาญจนบุรีแล้วก็ทางราชบุรีถ้าเราดูจากในภาพรวมนะครับใกล้กับทางเมียนมานั่นเองนะครับลานสักนะครับทางเกาะแก้วนะครับศาลเจ้าไก่แล้วก็ทุ่งเสือโทนลงมาทางอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์นะครับก็มีโอกาสแถวนี้มันเป็นภูเขาเป็นป่าไม้ส่วนใหญ่นะครับผู้คนอาศัยค่อนข้างน้อยนะทองผาภูมิลงมาทางวังโพแล้วก็สวนพึ่งจอมบึงนะครับทางห้วยน้ำหนักแล้วก็ลงมาบริเวณทางทุ่งเกล็ดทางยางชุมนะครับทางชะอำหัวหินทางปานบุรีนะครับทางเฉลิมเกียรติพัฒนาทางไร่เก่าทางกุยบุรีทางประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพานน้อยหมับอมฤตปะทิวนะครับแล้วก็ทางชุมพรนั่นเองนะครับลงมาต่อบริเวณทางพังงาพนมแล้วก็ลงมาทางภาคใต้นะครับตอนกลางๆล่างๆทางละงูควนโดนแล้วก็ทางสตูลนะครับทางสตูลทางมาโลยทางสะเดาบ้านเก่านาทวีนาปลังแล้วก็ทางบ้านถ้ำตลอดทางขวนมากสะบ้าย้อยนะครับทางเทพาทางบ้านบางลาภาแล้วก็ทางบ้านมุนีทางยะหานะครับทางยะหาโกตาบาลูแล้วก็ปันนังสตาศรีสาครจุฬาภรณ์พัฒนา9นะครับแล้วก็ทาโตคอกช้างจุฬาภรณ์พัฒนานะครับลงมาแล้วก็ทางช่วงเบตงเป็นพื้นที่มีโอกาสนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเรามาดูจากในภาพรวมกันนะครับพอเราเคลื่อนไปดูในช่วง 17 นาฬิกาปุ๊บทางภาคอีสานก็เริ่มมีการเคลื่อนตัวไปปกคลุมทางตอนอีสานตอนกลางๆนะครับ 18 นาฬิกาปุ๊บความหนาแน่นเพิ่มขึ้นนะครับส่วนใหญ่ก็ให้ว่าเป็นทางอีสาน
ดี๋ยวเรามาดูกลุ่มฝนทางอีสานกันนะครับในช่วงเย็นวันนี้ขอแสดงความดีใจด้วยเพราะว่ากระแสของลมก็มีการเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับทางตอนช่วงเย็นๆไปหาช่วงหัวค่ำนะครับพื้นที่ใดตกไม่ตกก็เข้ามารายงานกันด้วยนะครับพื้นที่มันเริ่มเข้าแถวทางหนองบัวและเหวแถวทางบ้านขวาวแถวทางชัยภูมินะครับแล้วก็บริเวณทางจตุรัสนะครับบ้านปางทางหนองบัวคอกแล้วก็ทางบำเหน็จนรงค์นะครับทางหนองกลาดบ้านแปลงด่านคุณทศพระทองคำขามสแกแสงหนองหัวฝานทางโนนสูงโนนไทยแล้วก็ท่าช้างนะครับท่าช้างก็เป็นสีส้มแล้วก็ทางสูงเนินสีคิ้วห้วยทรายดงกระสังนะครับลงมาทางโคกกรวดนะครับแล้วก็บริเวณทางบ้านละลมเนี่ยก็เป็นสีชมพูบานเย็นเป็นแกนกลางนะครับแถวทางโนนพลัยละลมท่าช้างเนี่ยนะมันเป็นแกนกลางแล้วก็หนองไม้ไผ่ทางปอแดงทางคอนบุรีทางไซโยงชัยวานนะครับไซโยงชัยวานแล้วก็เสริงสางโนนสมบูรณ์อำเภอปะคำก็เป็นแกนกลางครับเป็นสีชมพูแล้วก็โนนสุวรรณนี่ก็เป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับแถวโนนสุวรรณหนองกี้นางรองเนี่ยนะครับเตรียมตัวรับมือครับช่วงเย็นนี้มีโอกาสโดนพายุฝนฟ้าคะนองนะครับลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะพายุฤดูร้อนนะครับถ้าเราดูในเรื่องของสายฟ้าจากการคาดการณ์ของโมเดลนะครับแล้วก็ทางช่วงโคกกลางทางบ้านเพียวทางสมุทรนะครับทางกุ้งแอนแล้วก็นาบัวกระสังนะครับเมืองโพหนองใหญ่มาทางอำเภอคูเมืองนะครับบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์นี่โดนหลายพื้นที่อยู่นะแล้วก็ค่อนข้างตกแช่ด้วยนะเพราะว่าถ้าเราดูในส่วนของบุรีรัมย์แล้วก็ทางโคราชเนี่ยนะครับโดนมาตั้งแต่ช่วง 15 นาฬิกาเริ่มเข้านะครับ14นี้เริ่มเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านฮักเรียมโหดนะครับเริ่มพุ่งขึ้นมาจากทางฝั่งของคาแมขึ้นมาทางบุรีรัมย์ทางโคราชทางสุรินทร์ทางศรีสะเกษทางอุบลนะครับเข้ามาเรียกว่าเรียงกันเป็นหน้ากระดานเลยขึ้นมาปุ๊บนะครับขึ้นมาปุ๊บเพราะว่าวันนี้กระแสลมส่วนใหญ่มันเป็นลมที่มาจากทางตะวันตกค่อนไปทางตะวันตกเป็นส่วนใหญ่นะครับความชื้นมันเข้ามาปุ๊บพอในช่วง 18 นาฬิกาดูเนี่ยนะครับหลายพื้นที่เลยบุรีรัมย์นะครับก็เกือบจะทั้งจังหวัดนะครับโดนเรียกว่ากระจายตัวนะครับทางชุมพวงนะครับโดนเกือบทุกอำเภอเลยนะครับแต่ว่าจะทุกหมู่บ้านหรือเปล่าก็เข้ามาแจ้งเตือนแล้วก็รายงานกันด้วยนะครับทางสุรินทร์ลำดวนนะครับทางจอมพระทางท่าตูมรัตนบุรีโพนทรายนะครับทางโพนทรายทางบึงบูนบ้านไผ่มหาชนะชัยเกษตรวิสัยพยัคฆภูมิวิสัยนาดูนแล้วก็ในช่วงดึกๆก็ถึงวาปีปทุมนะครับแล้วก็อาจสามารถนาเชือกนาโพประทายนะครับทางโพนทรายต่อไปนั่นเองนะครับนี่คือพื้นที่เสี่ยงแล้วก็ในช่วงดึกๆเนี่ยในช่วงดึกๆมันก็เคลื่อนตัวไปถับมัน3-4 ทุ่มนะครับชุมแพชนแดนนะทางชัยภูมิต่อนะครับแล้วก็ทางช่วงปะทายขอนแก่นนครราชสีมาแถวทางตัวอำเภอเมืองนะครับก็อาจจะมีลุ้นในช่วงประมาณ2 ทุ่มไปแล้วนะครับกุจิกโคราชแถวบริเวณทางท่าช้างทางโคกกรวดอย่างเงี้ยนะครับทางโนนไทยนะครับทางพระทองคำสำหรับพื้นที่เสี่ยงทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะครับในช่วงหัวค่ำดึกๆนะครับแล้วก็ปะปลายทางภาคใต้นะครับตั้งแต่ก็คือมันมีมาตั้งแต่แถวทางจอมบึงแถวทางราชบุรีภาคกลางตอนล่างๆกำแพงแสนก็มีปะปลายบ้างในบางจุดนะครับแล้วก็ลงมาทางทุ่งเกล็ดทางเพชรบุรีนะครับทางห้วยน้ำหนักลงมาทางห้วยน้ำหนักแล้วก็กระจายตัวหลายพื้นที่ครับทางปานบุรีนะครับ
ทางกุยบุรีทางประจวบทางทับสแกบางสะพานน้อยมาบอมฤตปะทิวท่าแซะนะครับทางชุมพรทุ่งมะพร้าวปากตะโกนะครับทางละนองกอสองทางหงาวทางกระเปอร์นะครับแล้วก็อ่าวหมูแล้วก็ทางคูระบุรีตะกัวป่ากระปงทับละมุนะครับทับละมุทางห้วยสายแถวทางพังงานะครับแล้วก็ทางสงขลาตอนล่างๆแถวใกล้ๆกับนาทวีสะบ้าย้อยนะครับรอยต่อระหว่างสงขลาไปหาทางปัตตานีกับทางยะลานะครับก็อาจจะมีบ้างในบางจุดกระจายตัวได้ทีนี้นะครับถ้าเรามาดูในส่วนของคาดการณ์ในเรื่องของฝนฟ้ากันต่อนะครับฝนฟ้าเนี่ยว่าพื้นที่ใดมีโอกาสนะถ้าเรามาดูในช่วง 15 นาฬิกาก็เริ่มเป็นครึ้มๆส่วนใหญ่นะครับวันนี้ภาคเหนือนะครับ20%ของพื้นที่ในขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับวันนี้40%ของพื้นที่นะครับถ้าเราดูจากในภาพรวมเนี่ยก็คือทางช่วงจังหวัดเลยมีโอกาสนะครับจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรบ้างในบางจุดนะครับทางขอนแก่นชัยภูมิทางโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรนะครับส่วนทางภาคกลางเนี่ยก็จะมีแถวทางนครสวรรค์ตะวันตกทางตัวอำเภอเมืองทางฝั่งตะวันตกของนครสวรรค์นะครับแล้วก็แถวทางอุทัยธานีทางกาญจนบุรีทางราชบุรีนะครับทางฝั่งตะวันออกนี่ก็สระบุรีลพบุรีภาคตะวันออกนี่นครนายกฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีจังหวัดตราดในขณะที่ทางช่วงภาคใต้นะเพชรบุรีประจวบชุมพรระนองแล้วก็พังงาภูเก็ตแล้วก็ลงมาอีกทีก็คือสตูลนะครับสตูลตรังกระบี่สงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับเป็นพื้นที่มีโอกาสนั่นเองนะครับในช่วง 17 นาฬิกาแล้วถ้าเราไปดูต่อในช่วง 19 นาฬิกาความหนาแน่นก็บอกว่ามันมี 19-20 นาฬิกาประมาณช่วงหัวค่ำไปหาช่วงดึกๆนะครับส่วนใหญ่ที่เน้นเป็นระดับหนึ่งเลยก็คือทางช่วงภาคตะวันออกตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างอีสานล่างนะครับวันนี้ขอแสดงความดีใจด้วยกับทางอีสานใต้นะครับตกไม่ตกอย่างไรเข้ามาแจ้งข่าวกันด้วยนะครับตั้งแต่ทางชัยภูมิลงมานะครับทางชัยภูมิลงมาทางแวงน้อยเมืองพลบัวใหญ่ทางคงโนนแดงนะครับโนนแดงประทายชุมพวงนาโพนาเชือกนาดูนทางวาปีปทุมเกษตรวิสัยพยัคฆภูมิวิสัยสตึกท่าตูมรัตนบุรีบึงบูรโพนทรายมหาชนะชัยแล้วก็บ้านไผ่สีขอรภูมิปางกูลำดวนสุรินทร์กระสังบุรีรัมย์นะครับแถวทางโนนสุวรรณบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับแถวทางลำไปมาศหนองหงหนองกี้นะครับนางรองแล้วก็แถวทางชำนินะครับทางปักคำโนนดินแดงกาบเชิงลงมาทางตาพญานะครับทางโนนสมบูรณ์คอนบุรีปักธงชัยแถวโคราชกุดจิกสี่คิ้วนะครับทางช่วงเขาใหญ่ปักธงชัยปอแดงตะโคบโชคชัยทางไซโยงชัยวานนะครับหลายพื้นที่แล้วก็ทางช่วงเขาใหญ่ทางลำตะคองนะครับหลายพื้นที่แล้วก็ลงมาทางภาคตะวันออกตอนบนครับทางสระบัวสระแก้ววัฒนานครเขาชะกันทางปราจีนบุรีนครนายกนะครับพื้นที่เสี่ยงแล้วก็อาจจะมีปราปรายทางภาคใต้บ้างนะครับไล่ตั้งแต่แถวทางเพชรบุรีหัวหินชะอำทางกุยบุรีทางประจวบลงมาบางสะพานน้อยชุมพรทางกระเปอร์ละนองคูระบุรีตะกัวป่าพังงาภูเก็ตนะครับแล้วก็ละงูควรโดนสตูลนะครับหาดใหญ่สงขลาสะบ้าย้อยยะลาปัตตานีแล้วก็ทางสุไหงโกลกนราธิวาสจากนั้นนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปดูต่อในส่วนของเรดาร์ตรวจจับปริมาณของฝนสดนะครับขณะนี้นะครับก็ทั้งประเทศเนี่ยมันมีการก่อตัวอยู่แค่บริเวณทางช่วงอ่าวไทยตอนบนนะครับแล้วก็แค่บริเวณทางช่วงภาคตะวันออกนะครับที่มีการก่อตัวอยู่ขนาดนี้นะครับ
ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับแถวทางช่วงสัตหีบนะครับทางบางแสนทางระยองแล้วก็บริเวณทางจังหวัดตราดทางสำลากนะครับทางสำลากทุ่งไก่ดักแล้วก็ทางแหลมงอบนะครับแต่ก็เริ่มปริมาณฝนเริ่มลดลงแล้วนะครับเริ่มลดลงเดี๋ยวต้องรอดูการก่อตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับจากถ้าเรามาดูในส่วนของภาพถ่ายของดาวเทียมนะครับที่เริ่มมีการก่อตัววันนี้นะครับกลุ่มเมฆส่วนใหญ่วันนี้มันลอยเคลื่อนตัวนะครับมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็คือวันนี้มันเป็นกลุ่มส่วนใหญ่เลยมันอยู่ทางประเทศเพื่อนบ้านเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเรานะครับก็คือทางฝั่งของพนมเปญแถวพัตบองนะครับวันนี้นะครับทางพัตบองแล้วก็ทางสีโสพลวันนี้นะครับแล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีลุ้นค่อนข้างสูงนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือทางฝั่งของพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ลงมาพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์นะครับที่มีโอกาสเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับก็อาจจะตกปล่อยๆแล้วก็ในส่วนของทางภาคกลางก็แถวนครสวรรค์ทางตะวันตกอุทัยธานีแล้วก็กาญจนบุรีแล้วก็สระบุรีลพบุรีนะครับในส่วนของทางภาคกลางวันนี้กลุ่มฝนส่วนใหญ่ที่มีโอกาสก็คือทางอีสานใต้นะครับแถวทางโคราชบุรีรัมย์ชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคาม101สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับทางยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหารสกลนครนะครับมาทางนครพนมทางบึงกาฬนะครับทางแล้วก็บริเวณทางสกลนครนะครับทางสกลนครเนี่ยแล้วก็ทางอุดรก็อาจจะมีบ้างแต่ว่ามันจะมาก่อนมันจะเริ่มก่อตัวก่อนตอนเย็นแถวทางอีสานใต้ก่อนแล้วก็ในช่วงดึกๆเนี่ยก็อาจจะมาปลายแถวนี้เพราะว่ากลุ่มเมฆส่วนใหญ่วันนี้มันเป็นสีน้ำเงินนะครับมันก่อตัวแถวนี้มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เบอร์หนึ่งเลยนะครับโนหนึ่งวันนี้ที่มีโอกาสก่อตัวก็คือทางช่วงภาคตะวันออกค่อนข้างหนาแล้วก็ทางช่วงอ่าวไทยตอนบนในขณะที่ทางช่วงภาคใต้วันนี้ภาคใต้ก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะครับเพราะว่ามันมีเป็นการก่อตัวของกลุ่มเมฆที่เป็นขาวๆมาถึงมาเป็นเมฆลอยสูงเป็นเมฆบางๆเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่เมฆหนักไม่ใช่เมฆลอยต่ำเป็นสีแดงนะครับถ้าเป็นสีแดงเข้มต้องยกให้ทางฝั่งของเพื่อนบ้านเรานะเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับทางฝั่งของเขมรนะครับแล้วก็ขอแสดงความดีใจกับทางช่วงภาคตะวันออกวันนี้กลุ่มเมฆค่อนข้างหนาลอยต่ำนะครับโอกาสก็ยังคงเป็นปริมาณตกชุกตกแช่อยู่นะครับเดี๋ยวในช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพื้นที่ใดมีโอกาสมากน้อยเพียงใดเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามผลกันในคลิปช่วงเย็นนะครับหากท่านใดที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับผมแอดมินรุดสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ